สกิลขั้นเทพของนักบริหารเวลาที่รู้ใจสมองเขียนโดยจิออน คาบาซาวะแปลโดยพนิดากวยรักษาบทตัวอย่างโดยพิจิ EP ที่2หลักการ4ข้อของเทคนิคการบริหารเวลาขั้นเทพเผยได้มาซึ่งชีวิตที่ยอดเยี่ยมเทคนิคการบริหารเวลาขั้นเทพข้อที่1คิดเรื่องเวลาโดยคำนึงถึงสมาธิเป็นหลักทำไมผมถึงเขียนวิทยานิพนธ์ภาษาอังกฤษไม่ออกเลยก่อนหน้าที่ผมจะสามารถเขียนหนังสือเรื่องเทคนิคการบริหารเวลาเช่นนี้ได้ผมประสบปัญหาอย่างหนักเกี่ยวกับการจัดการเวลาในชีวิตย้อนกลับไปเมื่อ20กว่าปีก่อนผมทำงานประจำอยู่ที่แผนกแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งและทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องพยาธิวิทยาของโรคอัลไซเมอร์ซึ่งเป็นวิทยานิพนธ์สำหรับปริญญาเอกไปด้วยตอนกลางวันผมต้องตรวจรักษาคนไข้กว่าจะเลิกงานก็ประมาณ5 โมงเย็นจากนั้นถึงได้เริ่มทำการทดลองงานวิจัยกว่าจะเสร็จก็ประมาณ5 ทุ่มกว่าทำให้ผมต้องกลับบ้านโดยรถไฟเที่ยวสุดท้ายอยู่บ่อยครั้งผมทำงานมากกว่า14 ชั่วโมงต่อวันจึงเป็นเรื่องปกติถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตอย่างหนักหน่วงเมื่อผลการทดลองออกมาผมต้องนำมาเขียนเป็นวิทยานิพนธ์เพื่อนำเสนองานวิจัยในแวดวงการวิจัยทางการแพทย์หากพูดถึงวิทยานิพนธ์ย่อมหมายถึงงานที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษผมพยายามใช้เวลาช่วงรอผลการทดลองเพื่อเขียนงานดังกล่าวแต่ผมเขียนไม่ออกเลยผมนั่งหน้าคอมพิวเตอร์จนเวลาผ่านไป1 ชั่วโมงผมเขียนได้แค่5 บรรทัดซึ่งก็คือ 2-3 ประโยคเท่านั้นผมผิดหวังในความสามารถการใช้ภาษาอังกฤษของตัวเองมากทำไมภาษาอังกฤษเราถึงแย่ขนาดนี้น่าจะตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้หากเป็นวิทยานิพนธ์ภาษาญี่ปุ่นผมคงเขียนได้อย่างไหลลื่นแต่พอเป็นภาษาอังกฤษกลับเขียนไม่ออกเสียอย่างนั้นอย่างไรก็ตามผมก็ยังพยายามเขียนเพิ่มทีละเล็กทีละน้อยทุกวันแต่ผมเขียนได้ช้ามากจนชักรู้สึกเกลียดตัวเองขึ้นมาช่วงขณะที่ทำงานประจำในมหาวิทยาลัยนั้นผมได้รับเงินเดือนไม่มากนักบางครั้งผมจึงรับงานเข้าเวรในโรงพยาบาลใกล้ตัวเมืองในวันเสาร์และวันอาทิตย์ถึงแม้จะเป็นการเข้าเวรแต่งานจะหนักจริงๆก็ต่อเมื่อมีเคสฉุกเฉินเท่านั้นผมจึงมีเวลาว่างพอควรไม่ต้องเร่งรีบทำอะไรมากวันหนึ่งเมื่อผมเดินทางถึงโรงพยาบาลที่เข้าเวรผมตัดสินใจเขียนวิทยานิพนธ์ภาษาอังกฤษที่คืบหน้าไปได้ไม่เท่าไหร่ต่อผมบอกตัวเองว่าเอาล่ะวันนี้จะเขียนบทความให้ได้ช่างน่าประหลาดผมเขียนได้อย่างลื่นไหลเลยนี่นะทั้งที่ตามปกติผมแทบจะนึกรูปประโยคไม่ออกราวกับว่ามีขี้เถ้าอยู่ในหัวผมเต็มไปหมดแต่ตอนนั้นผมกลับคิดประโยคภาษาอังกฤษออกมาได้มากมายจนผมเองยังแปลกใจผมเขียนได้เร็วกว่าปกติ 2-3 เท่าปรากฏว่าใน1 ชั่วโมงผมเขียนได้มากถึง10 บรรทัดเยี่ยมเลยวันนี้ฟอร์มดีมากผมใช้เวลา2 ชั่วโมงตั้งแต่9 โมงเขียนไปได้ถึง20 บรรทัดผมมาลองคิดดูว่าทำไมวันนั้นถึงเขียนลื่นไหลได้ขนาดนั้นแล้วก็พบว่าปกติผมเขียนวิทยานิพนธ์ตอนประมาณก่อนหรือหลัง3 ทุ่มเล็กน้อยซึ่งเป็นเวลาหลังจากตรวจคนไข้ในช่วงกลางวันและยังทำการทดลองไปด้วยเขียนงานไปด้วยตอนนั้นผมอยู่ในสภาพที่เหนื่อยล้าทั้งร่างกายและสมองแต่ในวันนั้นเป็นช่วงเช้าที่ร่างกายยังสดชื่นและสมองก็ปลอดโปร่งผมรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสภาพที่พร้อมสมบูรณ์ทั้งกายและใจผมจึงเริ่มเข้าใจว่าเราสามารถทำงานเขียนได้ดีในช่วงเวลาเช้าที่มีสมาธิสูงเป็นช่วงที่ร่างกายและสมองยังไม่อ่อนล้าหลังจากวันนั้นผมจึงเลิกเขียนงานภาษาอังกฤษตอนกลางคืนแล้วเปลี่ยนมาเขียนในช่วงเช้าของวันที่ไปเข้าเวรผมเขียนบทความได้เร็วขึ้นมากและคุณภาพของงานเขียนก็ดีขึ้นด้วยเช่นกันในท้ายที่สุดวิทยานิพนธ์ภาษาอังกฤษของผมก็ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารพยาธิวิทยาของอเมริกาซึ่งเป็นวารสารวิชาการชั้นนำที่ได้รับการยอมรับสูงถือว่าผมเรียนจบปริญญาเอกเป็นที่เรียบร้อยในช่วงเวลาทองของสมองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เวลาให้มากขึ้นถึง4 เท่า
ทำไมผมถึงเขียนวิทยานิพนธ์ภาษาอังกฤษไม่ออกในช่วงเวลากลางคืนแต่กลับเขียนได้อย่างราบรื่นจนน่าประหลาดใจในช่วงเช้าเหตุผลก็คือเวลาเช้าคือช่วงเวลาทองของสมองของมนุษย์เราทำงานได้ดีที่สุดในช่วงเวลา 2-3 ชั่วโมงแรกหลังจากตื่นนอนเพราะสมองยังไม่เหนื่อยล้าและยังอยู่ในสภาพที่ข้อมูลต่างๆถูกจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วช่วงเวลาดังกล่าวเรียกว่าช่วงเวลาทองของสมองเป็นเวลาที่เหมาะกับการทำงานที่ต้องใช้สมาธิสูงเช่นงานที่ต้องใช้เหตุและผลในการคิดงานเขียนหรือการเรียนภาษาทำไมผมถึงไม่สังเกตเห็นเรื่องสำคัญขนาดนี้มาก่อนที่ผ่านมาผมฝืนเขียนงานในสภาพที่สมองทำงานได้ย่ำแย่ที่สุดทำให้เสียเวลาไปมหาศาลน่าเสียดายจริงๆปัจจุบันเราพบเห็นเรื่องเวลาทองของสมองได้ทั่วไปในหนังสือวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสมองแต่ตอนผมเขียนวิทยานิพนธ์ในปี 1998 เรื่องนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักกันมากนักหลังจากปี 2000 เป็นต้นมาการวิจัยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้านสมองพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดเรื่องเกี่ยวกับสมองที่ไม่รู้มาก่อนหรือยังไม่รู้แน่ชัดค่อยๆได้รับการพิสูจน์ด้วยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ตามหลักวิทยาศาสตร์ด้านสมองหากเราเลือกทำงานที่เหมาะในช่วงเวลาที่สมองทำงานได้ดีที่สุดจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเราสูงขึ้นมากกว่าปกติถึง2 เท่าอาจมีบางคนที่คิดว่าไม่มีทางหรอกที่จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้สูงเป็น2 เท่าได้ผมจึงขอให้นึกถึงการเขียนวิทยานิพนธ์ภาษาอังกฤษที่ผมได้เล่าไปการเขียนในช่วงเช้าช่วยให้ผมเขียนได้เร็วขึ้นถึง2 เท่าคุณภาพของงานเขียนก็เพิ่มขึ้นเกือบ2 เท่าเมื่อเปรียบเทียบการเขียนในตอนกลางคืนหากมองในแง่ประสิทธิภาพแล้วถือว่าสูงขึ้นเกือบ4 เท่าเลยทีเดียวใน1 วันมี24 ชั่วโมงแต่เวลาในแต่ละช่วงกลับไหลผ่านไปไม่เท่ากัน1 ชั่วโมงในตอนเช้ามีคุณค่าในแง่การใช้สมองมากกว่า1 ชั่วโมงในเวลากลางคืนถึง4 เท่าแต่คนที่ตระหนักเรื่องนี้มีน้อยมากคนส่วนใหญ่ใช้ช่วงเวลาทองของสมองไปกับการเดินทางบ้างเช็คอีเมลบ้างแทบไม่มีใครใช้ช่วงเวลานั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยทฤษฎีจิ๊กซอว์ของเวลางานที่พวกเราทำในแต่ละวันสามารถแบ่งได้เป็นงานที่ต้องใช้สมาธิสูงกับงานที่ไม่ต้องใช้สมาธิมากนักผมขอเรียกว่างานที่ต้องใช้สมาธิและงานที่ไม่ต้องใช้สมาธิแล้วกันนะครับแค่ลองคิดดูว่าเราควรทำงานที่ต้องใช้สมาธิในช่วงเวลาไหนเพียงแค่นั้นก็สามารถกำหนดปริมาณงานที่เราสามารถทำใน1 วันได้แล้วล่ะครับงานที่ต้องใช้สมาธิมีตั้งแต่การเขียนบทความการเตรียมเอกสารสำหรับพรีเซนต์การอ่านเอกสารภาษาอังกฤษการเขียนบทความภาษาอังกฤษหรือการทำเอกสารสำคัญที่ห้ามผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวอย่างงบการเงินเป็นต้นส่วนตัวอย่างของงานที่ไม่ต้องใช้สมาธิก็เช่นการเช็คอีเมลหรือข้อความการโทรศัพท์งานถ่ายเอกสารการอ่านเอกสารหรือหนังสือคร่าวๆการเข้าร่วมประชุมการรับรองแขกเป็นต้นในช่วงเช้าที่สมองยังกระปรี้กระเปร่าเราสามารถจัดการงานที่ต้องใช้สมาธิซึ่งต้องทำอย่างระมัดระวังหรืองานที่ต้องใช้พลังสมองมากๆได้เป็นอย่างดีแต่เมื่อเข้าสู่ช่วงบ่ายสมองเริ่มล้าจึงไม่สามารถทำงานที่ต้องใช้สมาธิได้ดีนักและหากฝืนทำก็ต้องใช้เวลามากกว่าทำในตอนเช้าเป็นเท่าตัวงานประเภทที่ไม่ต้องใช้สมาธินั้นเราสามารถทำได้ทุกเวลาอย่างการเช็คอีเมลเราทำในช่วงเช้าหรือช่วงพักก็ได้จะรับประทานอาหารไปเช็คอีเมลไปหรือทำระหว่างโดยสารรถไฟก็ได้เช่นกันในช่วงเช้าซึ่งสมองยังสดชื่นหากเราใช้เวลาทองของสมองไปกับการทำงานที่ไม่ต้องใช้สมาธิมากจะถือเป็นการใช้เวลาอย่างสูญเปล่าโดยใช่เหตุแต่ดูเหมือนว่าพนักงานบริษัทและนักธุรกิจจำนวนมากจะใช้เวลาช่วง30 นาทีแรกตอนเริ่มงานเพื่อเช็คอีเมลส่วนตัวแล้วผมมองว่าในเมื่อเวลาตอนเช้ามีค่ามากกว่าเวลากลางคืน4 เท่าการเช็คอีเมล30 นาทีจึงไม่ต่างกับการเสียเวลาไปถึง2 ชั่วโมงถ้าเป็นผม
จะเลือกเช็คอีเมลหลังจากที่ทำงานไปสักพักแล้วรู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยถือเป็นการเปลี่ยนอารมณ์ไปด้วยในตัวลองนึกภาพการต่อจิ๊กซอว์กันดูครับเวลาเราต่อจิ๊กซอว์เราควรเลือกต่อจากชิ้นที่ดูขนาดพอดีกับช่องว่างที่มีแต่คนส่วนใหญ่กลับเลือกหยิบชิ้นเล็กกว่าไปใส่พื้นที่ว่างตรงนั้นพื้นที่ที่เหลือในช่องนั้นเปรียบได้กับเวลาที่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์และสุดท้ายก็เหลือจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ซึ่งไม่มีที่ลงเหมือนกับการพยายามบริหารจัดการงานใน1 วันโดยใช้เทคนิคเฉพาะที่เรียกว่าทำงานล่วงเวลามาช่วยเพื่อฝืนให้งานเสร็จสิ้นมีพนักงานบริษัทจำนวนมากที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายเช่นนั้นสรุปคืองานที่ต้องใช้สมาธิควรจัดการในเวลาที่เราสามารถจดจ่อได้ดีกลับกันงานที่ไม่จำเป็นต้องใช้สมาธิควรจัดการในเวลาที่เรามีสมาธิน้อยลงเพียงแค่เราจัดแบ่งเวลางานให้เหมาะสมก็จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานสูงขึ้น2 เท่าหรือมากสุดถึง4 เท่าเลยทีเดียวใครฟังบทตัวอย่างนี้แล้วอยากลงลึกให้มากกว่านี้เดี๋ยวแปะลิงก์หนังสือและอีบุ๊กเอาไว้ข้างใต้นะคะถ้าอยากฟังบทตัวอย่างก่อนใครโดยไม่ต้องอ่านแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดหนังสือดีๆเล่มใหม่ก่อนตัดสินใจซื้อค่ะ